พัดคุณพัดชิวไปชิวคุณพัดคุณพัดคุณพัดครับต้องช่วยชีวิตผายปอดคุณพัดอะไรของคุณเนี่ย นายทำบ้าอะไรของนายเนี่ย ก็จะช่วยชีวิตคุณไง นี่นายปฐมพยาบาลเบื้องต้นเป็นไหมฉันน่ะโดนงูกัดนะ นายช่วยห้ามพิษก่อนดีกว่าไหม โอเคห้ามผิดนะ นี่ เฮ้ย อยู่เฉยๆนะ นิ่งๆไว้ เดี๋ยวนี่นายจะทำอะไรอ่ะ ก็จะช่วยคุณไง เจ็บป่ะขอโทษเจ็บป่ะ ขอบใจนะ ผมว่าที่นี่มันอันตรายนะ เราไปที่เต็นท์กันเถอะอ่ะ อะไรอ่ะ ก็ขี่หลังไง เอาคุณเร็วดิ อะไร ก็ขี่หลังไง บ้า โอ้มาบ้าอะไรล่ะครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเร็วขี่หลังเร็ว โอ้ยแป๊บนึง ขอโทษอ่ะจะมาเกาะเลยเกาะแน่นๆด้วย โอ้ยช้าๆ นี่นะ แน่นๆนะ โอ้ยเดี๋ยวคุณ นี่คุณไปกินอะไรมาเนี่ย ตัวหนักมากเลยอะ โอ้ย หนักจังเลยอะ นี่ถ้าหนักมากนะก็ปล่อยไว้ตรงนี้ก็ได้นะ ที่คุณเนี่ยดีแต่ว่าผมปอดแหกผมเนี่ยมีซิกแพคนะครับ วิดพื้นทุกวันจะดูบ้าเดี๋ยวโชว์ให้ เอาเปล่ามา กุ้งแห้งขี้คุย งงแวะกุ้งแห้ง เบาๆได้ไหม นี่คือ ขายังเจ็บอยู่นะ อย่าบ่นได้ปะผมยังไม่บ่นเลยเนี่ยหนักนะเนี่ยเชิญชั่ว ขับเป็นเบรกค่ะคุณ จ้า ป้า จ้า โอ้ยเหนื่อยด้วยค่ะ ร้อนไม่ไหวสมชาย ครับ ไอ้คฤหาสน์จันทาอะไรเนี่ยทำไมมันถึงได้เข้ามาอยู่กลางป่ากลางเขาซะแบบนี้อะฮะ คุณป้าคะคฤหาสน์เก่าคำคือจังสันคือสิผุพังหมดเลยละมั้งค่ะคุณป้า เดี๋ยวๆครับ เมื่อกี้พวกนี้มันเพิ่งบอกผมแล้วครับ ว่าคุณตะวันฉายเพิ่งเดินเท้าผ่านมาทางเนี้ยเมื่อ2-3 ชั่วโมงก่อนนี่เอง โอ้นี่แล้วเท่าที่ฟังชาวบ้านเขาเล่ามานะครับเขาเลยขาดจันทราไม่ได้ซุดโทรมอย่างที่พวกเราคิด เหรอ เมื่อ100 กว่าปีเป็นยังไง ปัจจุบันยังสวยสดงดงามเหมือนเช่นเดิม นี่ เฮ้ยนี่แสดงว่าพวกลูกหลานของคุณหลวงอะไรนั่นน่ะเขาคงมาบูรณะเอาไว้อะสิคะ สงสัยครับผู้หญิง
ชี้หน้า คุณป่าคะแล้วร่างของนางระติ มันมาอยู่หม่องนี้ได้จังใดล่ะคะคุณป่า อุ๊ยมันก็คงไปเจาะแจ๊ให้ถ้าผัวใครเข้าๆนะสิเมียเขาก็โกรธหมั่นไส้ให้เขาก็เลยทำคุณใส่เขาให้ไงจ๊ะ จังสันก็สมน้ำหน้าเหมือนเด้อ ใช่ มาไทยแล้วอ้าว อะไรอ่ะ อ้าวเฮ้ย อะไรเหรอเสียงดังอะไรเหรอทำไม พวกผมอ่ะมาส่งคุณนายได้แค่เนี้ยครับถึงเข้าไปเรื่องวันนี้ พวกผมเอาชีวิตมาทิ้งเปล่า อ้าว ก็ฉันจ่ายไปแล้ว120ก็ต้องพาไปส่งให้ถึงที่ดิ ๆเงินของคุณนายอ่ะพวกผมมาส่งได้แค่เนี้ยแหละครับเฮ้ยไปเร็ว เฮ้ยพวกแกจะมาทิ้งพวกฉันไว้กลางป่าอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยกรรมกร เสียงคุ้ เฮ้ย นๆนะคะคุณป่า ฮะ เสียงคุ้นๆค่ะ พวกคุณหญิงจะไปกันต่อหรือว่าให้ผมไปตามผู้ลูกหาบกลับมาแล้วครับ มาถึงหม่องนี้แล้วคอยก็สิลุยต่อ คุณป่าคะดูดีไม่ยอมให้ไอายแต่วันชายตกเป็นของนางระติดอกค่ะ โอ้ยแต่เท่าที่ไอ้พวกพานเมื่อกี้มันบอกอ่ะ มันบอกว่าหนทางเข้าไปในป่า ยิ่งลึกยิ่งเสียว พูดจาอะไรน่าเกลียดยิ่งลึกยิ่งเสียวเยอะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับไปตามพวกมันกลับมาแล้วกันนะครับเผื่อจะมีคนที่พอจะนำทางเข้าไปได้รอสักครู่ครับ เดี๋ยว เจ้าเป็นพรานแมนบอและเป็นหยังเจ้าถึงนำทางบ่ได้ คือพอดีผมไม่ค่อยได้มาเดินป่าแถบนี้นะครับเลยไม่ค่อยเชี่ยวชาญปกติเนี่ยผมอยู่แถวแอฟริกานะครับรอสักครู่นะครับ จะกลัวอะไรกันนักกันหนาเป็นผู้ชายอกสามศอกทำท่ากลัวซะ แต่ก่อนอก32เดี๋ยวนี้อก32นิ้วดุม บนอะไร เอาปากครับ รู้ละหนทางข้างหน้าจะลำบากลำบนแสนเข็ญยังไง มันก็คงน่ากลัวน้อยกับการที่ฉันจะต้องกลับไปมีนางละติเป็นลูกสะใภ้ไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นถึงไหนถึงกัน เจ็บนิดนึงนะครับ โอ้ยโอ้ย เจ็บนิดนึงนะครับ ทนไว้นะครับคุณพัด แล้วนายไปรู้วิธีรักษาแบบนี้มาได้ยังไงอ่ะ อ้าว คุณไม่รู้ซะละ ผมเนี่ยคนเก่งซะอย่าง โอ้สุดยอดปะ พี่พัด พี่พัด เป็นยังไงบ้างอะ แกเป็นอะไรหรือเปล่า คุณครับไม่เป็นไรแล้วล่ะครับ ผมใช้เสลดพังพรผสมกับเหล้าขาว โปะไปที่แผลรับรองครับ พิษงูเนี่ยไม่แล่นเข้าสู่หัวใจ แต่ถ้า พิษหัวฟูเนี่ย ก็ไม่แน่นะคุณ โอ้ยคุณพัชชาไม่เป็นไรก็ดีแล้วนะครับ เจ็บมากไหม ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วล่ะแก อดทนไว้นะ มีใครต้องการน้ำไหมครับ เฮ้ยเฉยๆไว้เฉยๆไว้ อะไรพิษ นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆนิ่ง เอ้ยอย่า ๆไม่ขำมุ้ยอยู่เฉย
น ที่ไหนอะมีแมงมุม นี่คุณนี่ผมไม่เป็นไรหรอกนะแมงมุมตัวนิดเดียวเองอะทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะผมไม่ตายหรอกนะนี่ใครเอาน้ำมะ ดูแลตัวเองด้วยนะเว้ย นะ โดนไปแล้วรอบหนึ่งยังไม่เข็ดใช่ไหมเนน ไม่มีใครช่วยเนนได้หรอกหนีไปไหนก็ไม่พ้นหรอกเนน